ถ้ามาสภาพนี้เพื่อนๆว่าไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ฮัลโหลไมเฟนตัวนี้คือ iPhone 17 Pro Max ลูกค้าแจ้งมาว่าเขาทำโทรศัพท์หล่นมอเตอร์ไซค์โชคดีมากครับบอดี้ไม่ได้เสียหายกล้องหลังไม่ได้เสียหายเปลี่ยนจอก็น่าจะใช้งานต่อได้ช่างขอเวลา1 ชั่วโมงในการเปลี่ยนจอ iPhone 17 Pro Max เดี๋ยวเรากลับมาต่อคลิปกันนะ iPhone 17 Pro Max เป็นจอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและจอที่ลูกค้าเลือกเป็นจอแท้เพราะฉะนั้นภาพจะสวยสดคมชัดทัชสกรีนลื่นทำงานได้เต็มระบบงั้นผมขอสรุปตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์จอแตกแบตเสื่อมตกน้ำเสียงไม่ดังไมค์พังกล้องเสียรับซ่อมครับคลิปแจกพิกัดร้านซ่อมแบบนี้ชอบไหมครับจะชอบก็ฝากกดแจ้งกดติดตามกดแชร์จะได้ไม่ลืมกันผมจะปักหมุดและแจกพิกัดร้านซ่อมไว้ตรงนี้นะขอบคุณที่ให้ความสนใจเรา PM Gadget Fortune พระราม 9